โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโมโสปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆังอิเมหิสการะหิยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิราปริเนพุโตปิปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสะอิเมสการะทุกขตาปันนาการะโพเตปฏิคันหันตุอัมหากังทิคารตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปภาคณมการังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเสโยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสหนังพุทโธภคะวาโยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกังสาสมณพรามณิงปัจจังสเทวมโนสังสยังอภินยาสัจจิกตวาปเวเทเสโยธัมมังเทเสสิอาทิกันรยานังมัดเจกันรยานังปริโยสานกันรยานังสัทธังสัพยัญชนะเกวรปริปุณนังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสเสตัมมหังภคะวันตังอภิปูชยามิตัมมหังภคะวันตังศิรสานะมามิหันธรรมยังธัมมาภิทุติงกโรมะเสโยโสสวากขาโตภคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโภปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิตัมมหังธัมมังอภิปูชยามิตัมมหังธัมมังศิรสานะมามิหันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเสโยโสสุปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโยอัญชริกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะตัมมหังสังฆังอภิปูชยามิตัมมหังสังฆังศิรสานะมามิ หันธรรมยังรัตนัตยปนามคาทายโยเจวะสังเวคาปริกิตนาปาทันจะพนามาเสนพุทโธสุสุโธกรุณามหันนะโวโยจันทโสธาภรยานโรจโนโรกัสสปะปุปกิเลสขาตโกวันธามิพุทธังอหมาทะเรนตังธัมโมปฏิโปวิยตาสัสสะทุโนโยมาคปะกามตะเพทะพินนโกโรกุตโรโยจตถาปฏิปโนวันธามิธัมมังอหมาทะเรนตังสังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโตโยติตสันโตสุขตานุโพธโกโรราปหินโนอริโยสุเมทโสวันธามิสังฆังอหมาทะเรนตังอิเจวะเมกันตปิปุชเนยกังวาทุตยังวันทยตาปิสังคตังปุญญังมะยายังมะมะสาปุปัทถวามาโหนตุเวตาสัพพาวสิทธิยาอิทาตถาคโตโรเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโธธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตาปเวทิโตมะยันตังธัมมังโสตวะเอวังชานามาชาติปิโทคาชราปิโทคามรณะปิโทคังโสกปริเทวโทคโทมนาสุปายาสาปิโทคาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยามปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปาทานะขันธาทุกขาสยทิทังรูปุปาทานะขันโทเวทนุปาทานะขันโทสัญญูปาทานะขันโทสังขารูปาทานะขันโทวิญญาณุปาทานะขันโทเยสังปริญญายาธารมาโนโสภควาเอวังพหุรังสาวเกวิเนติเอวังภาคาจปนาสัพพควโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุราปวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมะยังโอตินนามหชาติยาชรามรเนนาโสเกหิปริเทเวหิโทเคหิโทมนัส
เสหิอุปายาเสหิทุกขตินนาทุกขปเรตาอเปวนามิมาสเกวราสโทขคันทาสอันตกิริยายาปัญญาเยธาติจิราปริเนพุตัมปิตังภคะวันตังอุเทสะอรหันตังสมาอนาคาริยังภคะวันติพรหมจริยังจรามาภิกขุนางสิกขาสาชีวสมาปันนาตังโนพรหมจริยังอิมาสเกวราสทุกขคันทาสอันตกิริยายาสังวัตตุติหันธรรมยังตังคณิกปัจเจเวคณาปาทังจพนาปาทังพนามาเสปฏิสังขโยนิโสจิวรังปฏิเสวามิยาวาเทวาสิตาสะปฏิฆาตายาอุณหาสะปฏิฆาตายาดังสัมมากัสสวาตาตปสิริงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายายาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาชนะทังปฏิสังขโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายะนมัทธายะนมันดนายะนวิภูสนายะยาวาเทวาอิมาสกายาสาทิติยายาปนายะวิหิงโสปรติยาพรหมจริยาโนคหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามีนวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะพาสุวิหารโรจาติปฏิสังขโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวาเทวาสิตาสะปฏิฆาตายาอุณหาสะปฏิฆาตายาดังสัมมากัสสวาตาตปสิริงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายายาวาเทวาอุโตปเรสยวิโนทนังปฏิสันรานารามัทธังปฏิสังขโยนิโสคิรานาปัจจยเพสาจปริคารังปฏิเสวามิยาวาเทวาอุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายาอาภยาปัจฉาปรมตายาติหันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพนามเสนยาเทวตาสันติวิหารวาสิเนทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุโพชิตาโสทิงกโรเตตวิหารมันดเรเทราจมาชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัพพานภูตาสุขิตาภวันตุเตชาราพุชาเยปิจอันดสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสัพเพปิโทคาสกโรตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทธราจบุคราสังโฆโหตุสมังโฆวะอาทายจหิตายจาอัมเหราคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุธิธรรมวุธิสัมปปุเนยามาธรรมเมอริยปเวทิเตปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวจันโตกาเรเทโวปวัสสโตโวทิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงป
มาตาปิตาจะอัทรจังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนราชาโนปชังรักขันตุสัพพทาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิการทำวัดสวดมนต์ในเช้าวันนี้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลได้สร้างคุณงามความดีสร้างบารมีในช่วงภาคเช้าวันนี้ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นขออนุโมทนาบุญกุศลแผ่ไมตรีจิตไปในทุกสานุทิศและเป็นการฉลองผ้ากฐินพระราชทานในช่วงภาคเช้าถวายแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีพระราชศรัทธาได้น้อมนำมาถวายที่ประชุมสงฆ์ที่วัดสะแกปีนี้พระครูศรีปริยัตยารักษ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชสีมาคณะสงฆ์มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระโสพลปริยติวิธานเจ้าวาดวัดสะแกได้เมตตาให้เป็นผู้ออกของผ้ากฐินพระราชทานปีนี้จึงได้ทำวัดสวดมนต์เพื่อเป็นการฉลองในการของผ้ารับพระราชศรัทธาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็สำเร็จเสร็จสิ้นในช่วงภาคเช้าในบัดนี้